สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูกล้วยปิ้งคาราเมลค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบการรับประทานกล้วยนะคะหรือว่าที่บ้านเนี่ยปลูกกล้วยมีกล้วยแบบว่าเหลือๆนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรดีนะคะเมนูนี้ก็นำมาดัดแปลงนะคะได้น่าอร่อยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะส่วนผสมเมนูกล้วยปิ้งคาราเมลกล้วยน้ำว้าห่ามน้ำตาลทรายสีรำวิปปิ้งครีมเนยจืดน้ำเกลือน้ำเปล่าและสุดท้ายเกลือป่นส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกล้วยปิ้งคาราเมลกันเลยนะคะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวเราจะมาปิ้งกล้วยกันก่อนนะคะอันนี้ก็ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะวันนี้เราจะเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแบบหามๆนะคะก็จะนำกล้วยค่ะเสียบไม้ลงไปเลยหรือว่าใครจะไม่เสียบก็ได้นะคะแล้วแต่ตามแบบใจชอบเลยเด่งก็จะปิ้งนะคะให้กล้วยสุกค่ะจะใช้ไฟกลางๆนะคะแล้วระหว่างเราปิ้งนะคะเราก็จะทาน้ำเกลือนี้เป็นน้ำเปล่านะคะผสมกับเกลือนะคะแล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะเวลาเราปิ้งไปเนี่ยเราก็จะทาน้ำเกลือไปด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำค่ะตอนนี้นะคะกล้วยของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะมันอาจจะมีแบบเป็นรอยไหม้ๆนิดนึงก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเราก็อาจจะเอากรรไกรนะคะเล็มๆออกค่ะเดี๋ยวก็จะปิ้งนะคะให้กล้วยของเราแห้งกว่านี้สักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำตัวคาราเมลกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวคาราเมลกันเลยนะคะก็ตั้งหม้อเอาไว้เลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายสีลำลงไปค่ะหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มีนะคะก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปกติธรรมดาก็แทนได้เหมือนกันหลังจากนั้นค่ะก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะให้ตัวน้ำตาลทรายละลายทั้งหมดแล้วก็จะเคี่ยวให้ตัวซอสคาราเมลของเรานะคะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะแล้วตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลทรายของเราก็ละลายเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวซอสของเรานะคะก็จะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ส่วนที่เหลือกันเลยนะคะใส่เกลือค่ะอันนี้ก็ลดไฟนะคะเป็นไฟเบาสุดนะคะเนยจืดค่ะเดี๋ยวคนให้เนยละลายก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้เป็นเนยเค็มนะคะก็ไม่ต้องใส่เกลือเนาะแต่ว่าถ้าใช้เป็นเนยจืดก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้มันจะเห็นเป็นแบบเนยลอยข้างหน้านะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเวลาเราคนไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะเข้ากันเองตอนนี้นะคะเนยก็ละลายแล้วนะคะก็ทุกสิ่งอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยค่ะอย่างสุดท้ายก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะขั้นตอนนี้ก็เบาไฟเป็นไฟต่ำเหมือนกันค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะแล้วเราก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าตัวคาราเมลของเราจะมีความข้นขึ้นค่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรจะทำก็คือเราจะต้องพยายามหมั่นคนอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าถ้าหากเราปล่อยทิ้งไว้หรือว่าไม่คนอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตัวหม้อของเราไหม้ได้ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เคี่ยวเจ้าตัวคาราเมลของเรานะคะได้ที่แล้วนะคะก็จะลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเวลาเราทิ้งไว้ให้เย็นอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเหนียวขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูกล้วยปิ้งคาราเมลของเรานะคะลักษณะเนี่ยมันก็อาจจะยังแบบไม่เหมือนเวลาที่เขาใช้เตาถ่านปิ้งนะคะแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนะคะอาจจะเอากรรไกรนะคะเล็มๆดำๆออกสักเล็กน้อยค่ะก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะที่อิงแนะนำให้เพื่อนๆทำทานเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะทำทานเล่นหรือว่าทำทานปาร์ตี้นะคะก็เหมาะเหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ